โอ้อะไรเนี่ยมันแจ้งเตือนมามีคนมาอ้าวอะไรกันเหรอมาหายากันเหรอครับพี่นี่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน LINE ที่ผมได้ติดตั้งเอาไว้ของระบบสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะครับอ้าวเป็นอะไรเหรอมันผมหนีบนิ้วครับนี่ครับจุดไฟครับแล้วก็มีไฟนะครับถุงต้มในห้องครัวนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเปิดแก๊สนะครับนี่ครับจุดไฟครับแล้วก็มีไฟนะครับจะเห็นนะครับว่าเราได้ใช้บอร์ดขยายเป็นบอร์ด Megabit ครับซึ่งในตอนแรกนะครับเราได้ใช้บอร์ดขยายเป็นบอร์ด iOS ครับแต่บอร์ด iOS นะครับจะเป็นแบบขาเสียบอาจจะมีบางขาที่มันพังนะครับแล้วเราไม่รู้ตัวเราจึงเปลี่ยนมาใช้บอร์ดขยาย Megabit ครับโดยบอร์ดขยาย Megabit นะครับก็จะเป็นแบบขากรุ๊ปนะครับก็จะมีความแน่นกว่าครับและไซเรนนะครับปกตินะครับเราจะต่อเข้าที่โมดูลดีเลย์ครับแต่อันนี้เราต่อตรงเข้าที่มอเตอร์ของบอร์ดขยาย Megabit เลยครับโดยจะเห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับจะเป็นไอคอนรูปหน้ายิ้มนะครับเพราะว่ามี Wi-Fi นะครับเข้านะครับที่บอร์ด Microbit นะครับแต่ถ้าผมนะครับได้เอามือไปผ่านตัวเซนเซอร์ Ultrasonic Sensor นะครับตรงรูปหน้าไอคอนยิ้มนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นรูปถูกนะครับและไซเรนก็จะมีไฟกระพริบมีเสียงครับแล้วก็จะมีแมสเซจนะครับเข้าที่ Telegram ครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงไอคอนนี้นะครับจะเปลี่ยนไอคอนถูกแล้วจะมีไซเรนนะครับก็จะมีเสียงดังและมีไฟแจ้งเตือนตัว Telegram นะครับก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาครับ